เปิดคำอวยพรวันเกิดพ่อสงกรานต์ถึงน้องปีใหม่ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันแต่อ่านแล้วก็อบอุ่นหัวใจแบบสุดๆเริ่มต้นปีใหม่พ.ศ. 2566คุณแม่สาวสวยอย่างแอปทักษอรไม่รอช้าพ้นรูปภาพช่วงเวลาดีๆกับลูกสาวฉลองวันเกิดน้องปีใหม่ตรงกับวันที่1มกราคมโดยที่มีครอบครัวมาร่วมให้ของขวัญวันเกิดซึ่งก็วันเกิดในปีนี้ก็ได้อยู่กับคุณแม่คนสวยพร้อมกับดูพลุกันอย่างสวยงามล่าสุดพ่อสงกรานต์ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องปีใหม่หอมแก้มผ่านเมสอวยพรวันเกิดลูกสาวกลางอินสตาแกรมระบุข้อความไว้ว่าสุขสันต์วันปีใหม่ครับขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขตั้งใจในสิ่งใดๆขอให้สมหวังในสิ่งนั้นๆและที่สำคัญสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณลูกสาวสุดที่รักเป็นเด็กดีที่น่ารักกับคุณปู่คุณย่าตากับยายเสมอไปนะครับหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก